สวัสดีค่ะมาพบกับการทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้จะมาชวนทำขนมปังกรอบบราวนี่ค่ะขนมทานเล่นง่ายๆแต่อร่อยถูกใจทานได้ไม่มีเบื่อค่ะขนมปังกรอบบราวนี่สูตรนี้จะทำทานเองหรือจะทำเป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้ก็สามารถทำได้ค่ะอัตราส่วนและปริมาณส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยนะคะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะก่อนอื่นเรามาเปิดเตาเพื่อวอร์มไฟก่อนค่ะเราจะอบขนมปังก่อนนะคะจะใช้อุณหภูมิที่150องศาเราจะวอร์มเตาไว้ที่155องศาค่ะเพื่อป้องกันไฟลดลงขณะที่เราเปิดปิดเตาค่ะจากนั้นเราไปเตรียมขนมปังค่ะจะใช้ขนมปังทั้งหมด6แผ่นนะคะเป็นขนมปังยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะจากนั้นนำขนมปังออกมาตัดแบ่งแผ่นละ3ชิ้นเล็กค่ะก็จะได้เป็นขนมปังทั้งหมด18ชิ้นค่ะหรือเพื่อนๆจะตัดเป็น4ชิ้นหรือว่า2ชิ้นต่อแผ่นก็ได้ค่ะแล้วแต่ความสะดวกของเรานะคะหลังจากตัดแบ่งขนมปังเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำขนมปังแต่ละชิ้นไปทาเนยค่ะเนยที่ใช้นะคะจะเป็นเนยรสเค็มค่ะเป็นเนยนิ่มนะคะเนยนิ่มก็คือเนยที่เรานำออกมาจากในตู้เย็นแล้วก็พักไว้ให้คลายเย็นเขาก็จะอ่อนตัวลงค่ะเราก็จะปาดกับขนมปังได้ง่ายขึ้นค่ะทาเนยนิ่มให้ทั่วทุกชิ้นนะคะทาด้านเดียวนะคะพอเราทาจนครบหมดแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปอบค่ะนำขนมปังมาวางเรียงกันบนถาดที่รองด้วยกระดาษรองอบนะคะจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ150องศานะคะจะใช้เป็นไฟบนล่างค่ะจะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดก็ได้ค่ะจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบนะคะใช้เวลาประมาณ8นาทีก็จะได้ขนมปังกรอบที่กำลังพอดีเลยค่ะจากนั้นเราก็จะพักไว้ให้เย็นค่ะต่อไปเราจะมาทำตัวบราวนี่ค่ะใส่ดาร์กช็อกโกแลตลงไปตามด้วยเนยและผงโกโก้ค่ะหรือจะใช้ช็อกโกแลตคอมเพลก็ได้ค่ะจากนั้นเราจะนำส่วนผสมนี้ไปเวฟในไมโครเวฟหรือนำไปตุ๋นก็ได้ค่ะจะนำไปตุ๋นในหม้อน้ำร้อนนะคะจากนั้นพอยกลงจากหม้อน้ำร้อนค่ะแล้วก็มาคนส่วนผสมให้เข้ากันคนส่วนผสมของดาร์กช็อกโกแลตเนยและผงโกโก้ให้เข้ากันจนละลายเข้ากันดีจากนั้นพักไว้ให้เย็นค่ะต่อไปเราจะมาตีไข่และน้ำตาลค่ะจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวปนกับน้ำตาลทรายแดงนะคะจากนั้นใส่ไข่ไก่ลงไป1ฟองค่ะจะใช้เบอร์2ค่ะเพื่อนๆจะใช้เป็นเบอร์อื่นก็ได้นะคะคนไข่และน้ำตาลทรายให้พอเข้ากันค่ะจากนั้นนำน้ำร้อนมาใส่ถ้วยค่ะจากนั้นนำชามส่วนผสมมาวางซ้อนกับถ้วยน้ำร้อนค่ะแล้วก็คนส่วนผสมจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายดีค่ะพอน้ำตาลทรายละลายจนหมดแล้วนะคะก็ให้เรายกลงจากถ้วยน้ำร้อนค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะจากนั้นให้เราใส่แป้งค่ะใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์และผงฟูนะคะร่อนแป้งอเนกประสงค์และผงฟูลงไปในส่วนผสมค่ะจากนั้นก็ให้คนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วต่อไปก็ให้เราใส่กลิ่นวานิลาค่ะหรือว่าใครจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะแต่จะใส่เพื่อเพิ่มความหอมนะคะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีต่อไปก็ให้เรานำช็อกโกแลตที่เราละลายไว้นะคะมาใส่ลงไปค่ะช็อกโกแลตนี้จะต้องเย็นแล้วนะคะที่เราพักไว้จนเย็นแล้วก็นำใส่ลงไปในส่วนผสมได้เลยค่ะจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะส่วนผสมก็จะเริ่มหนืดขึ้นนะคะให้เราคนด้วยความเร็วค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีจะนำส่วนผสมที่ได้ไปใส่ถุงบีบค่ะเพื่อสะดวกในการนำไปใส่บนขนมปังนะคะเทส่วนผสมใส่ลงในถุงบีบจากนั้นเราก็ตัดปลายถุงค่ะใช้กรรไกรตัดปลายถุงออกเล็กน้อยนะคะจากนั้นค่ะนำบราวนี่ไปบีบลงบนขนมปังค่ะขนมปังที่เราอบไว้นะคะให้เราพลิกอีกด้านหนึ่งค่ะเราจะบีบบราวนี่ลงในด้านที่เราไม่ได้ทาเนยนะคะบีบส่วนผสมของบราวนี่ลงไปบนขนมปังค่ะให้ทั่วนะคะโดยให้เว้นขอบไว้เล็กน้อยค่ะเพื่อป้องกันส่วนผสมที่จะล้นออกไปนะคะบีบแบบนี้จนทั่วทุกชิ้นเลยค่ะข
ขนมปังกรอบบราวนี่สูตรนี้ทำง่ายนะคะ เป็นขนมทานเล่นที่ทานได้ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่ค่ะ ในส่วนของดาร์กช็อกโกแลตใช้ดาร์กช็อกโกแลต 58% นะคะ เพื่อนๆจะใช้ช็อกโกแลตที่เปอร์เซ็นต์สูงมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ หลังจากบีบบราวนี่ลงไปจนครบทุกชิ้นแล้วเราจะตกแต่งด้านบนด้วยอัลมอนด์สไลด์และช็อกโกแลตชิพค่ะ หรือว่าใครจะตกแต่งเป็นอย่างอื่นก็ได้ค่ะ อย่างเช่นอัลมอนด์สติ๊กนะคะ หรือว่าเม็ดน้ำตาล หรือว่าถั่วนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำเข้าอบค่ะ อบด้วยไฟบนล่างเหมือนเดิมนะคะใช้อุณหภูมิ 170 องศาค่ะ ก่อนอบแจ็คก็จะวอร์มเตาไว้ก่อนนะคะ ใช้เวลาประมาณ 13-15 นาทีนะคะ ให้เราสังเกตว่าถ้าหน้าเขาเริ่มแข็งแล้วก็คือสุกแล้วค่ะ หลังจากอบเสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ให้เย็นค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับขนมปังกรอบบราวนี่ของเรา สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ขนมปังกรอบบราวนี่สูตรนี้จะมีความกรอบหอมเนื้อบราวนี่ด้านบนก็จะกรุบกรอบด้วยอัลมอนด์และช็อกโกแลตชิพแล้วก็จะมีความหนึบบอกเลยว่าอร่อยลงตัวมากๆทานเพลินเลยค่ะ เป็นขนมทานเล่นง่ายๆที่จะมองข้ามไม่ได้เลยนะคะ ขนมปังกรอบบราวนี่สูตรนี้จะทำทานเองหรือว่าจะทำเป็นของขวัญของฝากหรือจะทำเป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้ก็สามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านของเราค่ะหากใครมีหม้อทอดไร้น้ำมันอยากลองทำในหม้อทอดดูจะก็ได้ทดลองทำดูนะคะ โดยอบขนมปังรอบแรกจะอบที่อุณหภูมิ 120 องศาค่ะ ใช้เวลาอยู่ที่ 7 นาทีค่ะ พอขนมปังสุกออกมาเราก็จะใส่หน้าบราวนี่ค่ะ แล้วก็อบต่อด้วยอุณหภูมิ 150 องศาค่ะ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 13 นาทีค่ะก็จะได้เป็นขนมปังกรอบบราวนี่ที่อร่อยกรอบแล้วก็หนึบเหมือนกันค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ